ด้วยความที่ AI มันทำอะไรได้มากมายเลยในปัจจุบันเนี่ยเบกกี้มองว่ามันจะเข้ามาทำงานแทนเราได้ไหมครับที่ว่า AI ทำงานแทนเราได้นะคะแต่ทุกวันเนี้ยเรามี AI มี tool ช่วยเราเยอะมากเลยเนาะแล้วมันทำให้งานของเราน้อยลงหรือยังมนุษย์เราเนี่ยต้องปรับตัวหรือว่าเพิ่มสกิลหรือว่าเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหมครับทักษะที่สำคัญที่สุดเลยมันคือดีไซน์พอดแคสต์ที่จะเล่าเรื่องราว UX UI ผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์แบบเข้าใจง่ายในขณะที่คนต่างถามกันว่าคนกับ AI เนี่ยใครทำงานได้ดีกว่ากันนะครับผมแล้วเราก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่ว่าคนทำงานร่วมกับ AI แล้วเนี่ยจะดีกว่าหรือว่าเวิร์กกว่ายังไงนะครับและในสถานการณ์สำคัญแบบนี้เนี่ย UX UI อย่างเราเนี่ยจะปรับตัวอย่างไรนะครับในวันนี้เนี่ยผมเลยเชิญ1ท่านนะครับจากทีม Axon UX UI นะครับที่มีประสบการณ์ในการใช้งาน AI ในการทำงานนะครับมาแชร์เรื่องราวมุมมองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการทำงานร่วมกันระหว่างคนและ AI นะครับผมในเอพิโซด2นี้คุณอยู่กับผมตั้มพรพงศ์นะครับและเกสของเราในวันนี้คือคุณอลิสาพรสุขศิริ UX UI ส Designer วัสดีครับค่ะพี่ตั้มชื่อเป็กกี้นะคะเป็น UX UI Designer ค่ะ สวัสดีนะครับผมงั้นเราเริ่มกันเลยเนาะได้นะครับผมงั้นมาที่คำถามแรกเลยครับทุกวันนี้เป็กกี้ใช้ AI อะไรบ้างครับผมก็จริงๆส่วนใหญ่เลยก็ใช้ ChatGPT แหละพี่ตั้มถามเรื่องโลกเรื่องสุขภาพทั่วๆไปเนาะครับอย่างช่วงเนี้ยก็แบบฝนตกด้วยก็ชอบเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ครับคือที่ชอบถามแชทอะเพราะว่าปกติอะถาม Google นี่แหละแล้วมันชอบบอกให้ไปแบบเข้าโรงพยาบาลบ้างแอดมิตบ้างก็เลยแบบเครียดเลยเดี๋ยวนี้ก็เลยชอบถามแบบ ChatGPT ค่ะอันนี้ผมเข้าใจมากเลยเพราะเมื่อก่อนเวลาผมเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะก็ถาม Google นี่แหละถามทีไรนะกังวลและเครียดทุกทีหนักกว่าเดิมเลยนะครับอันนี้เห็นด้วยเลยแล้วถ้าเกิดกลับมาที่ตัวการทำงานบ้างล่ะเราใช้ AI อะไรในการทำงานบ้างครับผมจริงๆมี tool หลายๆตัวนะคะที่ชอบใช้แต่ว่าครับถ้าชอบใช้เลยในช่วงเนี้ยก็เป็น Lilum AI เพราะมันสามารถพร้อมขึ้นสไตล์ไกด์ไลน์ได้ขึ้นไซต์แมปได้เหมาะมากๆเลยค่ะกับการขึ้นโปรเจกต์แบบไวๆเนาะแล้วอย่างทุกวันเนี้ยก็มี Figma Make Figma Size ที่สามารถที่จะพร้อมขึ้นเว็บได้แล้วเหมือนกันซึ่งคาดว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะทำได้ครอบคลุมมากขึ้นอาจจะมาแทนที่ tool หลายๆตัวหรือพวกเว็บ builder เลยก็ได้ค่ะ ครับผมแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยด้วยความที่ AI มันทำอะไรได้มากมายเลยในปัจจุบันเนี่ยเบกกี้มองว่ามันจะเข้ามาทำงานแทนเราได้ไหมครับผมจริงๆ ตอนนี้คิดว่าเอไอทำงานแทนเราได้นะคะแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะครับจริงๆ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เคยคุยกับเพื่อนกันมาเลยว่าทุกวันเนี้ยเรามีเอไอมี tool ช่วยเราเยอะมากเลยเนาะแล้วมันทำให้งานของเราอะน้อยลงหรือยังซึ่งคำตอบส่วนใหญ่เลยก็คือไม่เลยค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะสามารถ handle พรอเจกต์ได้มากขึ้นเนาะแต่ถ้ามาดูในรายละเอียดจริงๆอะค่ะเราจะเห็นได้ว่ามันเหมือนช่วยเราในทักย่อยๆมากกว่าอย่างเช่น ครับผมช่วย generate ไอเดียช่วยเราสรุปข้อมูลเนาะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะกี้มองว่าคนก็ยังต้องมาอ่า validate ไอเดียก็ต้องมาเลือกว่าดีไซน์ไหนที่มันเหมาะสมที่สุดซึ่งกี้ว่ามันยังต้องใช้คนมาลงมือทำในหลายๆส่วนอยู่ค่ะแล้วทำไมเบกกี้ถึงมองว่า AI เนี่ยมันช่วยเราได้แค่บางส่วนครับจริงๆขอยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันค่ะลองนึกดูเนาะว่าสมมุติว่าตอนเย็นเนี้ยเราคิดกันว่ากินอะไรกันดีเราก็จะเริ่มคิดมาเป็นออปชันเนาะอย่างแถวนี้อาจจะมีร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวชาบูปิ้งย่างอะไรอย่างงี้เนาะเราก็จะเริ่มคิดมาเป็นหลายๆออปชันซึ่งตรงเนี้ยพอเป็นหลายๆไอเดียเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าการ divergence อาแล้วพอเราเริ่มเลือกออปชันมาได้เนี่ยเราก็จะพยายามทำความเข้าใจบริบทอย่างเช่นครับกี้อาจจะไม่ชอบกินเผ็ดพี่ตั้มอาจจะไม่ชอบกินผักแล้วช่วงเนี้ยกี้อาจจะแบบเพิ่งตรวจสุขภาพมาก็อาจจะคอนเซิร์นเรื่องงดแฟตงดคาร์บนิดหนึ่งลดไขมันครับผมสุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็อาจจะสโคปดาวน์ลงมาจนเหลือว่าหรือว่าจะชาบูไหมเพราะว่ามันเลือกได้เลือกกินได้ตามสะดวกซึ่งตรงที่เราอะเลือกสโคปดาวน์มาจนเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมที่สุดอะค่ะตรงเนี้ยเขาจะเรียกกันว่า convergence โอ้ชื่ออลังการมากนะครับเมื่อกี้มีอะไรนะ Divergence divergence แล้วก็มี Convergence อันนี้มันคือหลักการหรือแนวคิดอะไรยังไงครับผมจริงๆตรงเนี้ยมันคือวิธีการคิดของคนเนี่ยแหละอ๋อค่ะอย่างครับปกติเวลาเราจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างเนาะเราก็จะต้องเข้าใจปัญหาก่อนว่าปัญหาคืออะไรพยายามเข้าใจบริบทแล้วเราก็จะคิดว่ามันมีโซลูชันอะไรได้บ้างออกมาเป็นแบบหลายๆไอเดียเนาะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะค่อยเลือกว่าโซลูชันไหนที่มันเหมาะสมที่สุดอ๋อซึ่งตครับรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า divergence and convergence thinking อืมพูดง่ายๆเลยก็คือ divergence เนี่ยเป็นการคิดแบบแตกแขนงส่วน ครับ convergence เนี่ยเป็นการคิดแบบเลือกสิ่งที่มันใช่ที่เหมาะสมที่สุด อืซึ่งมต้องบอกว่า AI อะทำได้ดีในพาร์ทของการ generate ไอเดียในพาร์ทของการ divergence อืเนาะม
พอพูดตรงเนี้ยแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่ตั้มอะเคยได้ยินเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของ AI กับคลิปหนีบกระดาษไหมคะ ไม่เคยครับคลิปในกระดาษที่เราลวดๆที่เราดัดหนีบกระดาษนะคือไม่เคยครับเคยมีคนน่ะเอาให้ AI คิดว่าอืมคลิปหนีบกระดาษ1อันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับลองถามพี่ตั้มดูดีกว่าค่ะว่าพี่ตั้มว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างคะที่ผมใช้บ่อยสุดเลยนะก็คือเอามาจิ้มซิมอ่ะถ้าเกิดไม่อาเอามาหนีบกระดาษก็เอามาง้างมันแล้วก็เอามาจิ้มซิมหรือไม่อาก็ใช้เอาไปดัดนู่นดัดนี่แล้วก็เอามาหนีบอะไรสักอย่างหนึ่งละมั้งครับผมเยี่ยมเยี่ยมค่ะพี่ตั้มอันเนี้ยก็คือเป็นมุมมองแนวคิดของแบบที่คนคิดเนาะครับแต่อย่างที่ลองไปเจนให้อืเอมไอคิดอะค่ะก็จะเห็นได้ว่ามันน่ะสามารถ generate ไอเดียออกมาได้เยอะมากแล้วก็แบบหลากหลายด้วยตัวอย่างเช่นแบบเอาไปเก็บสายชาร์จเก็บพวกแบบหูฟังเนี่ยแหละบางทีเอาไปตั้งโทรศัพท์ก็ได้ ตั้งโทรศัพท์หรืออ๋อมีแบบคิดเป็นเอามาเป็นเครื่องประดับก็มีหรือว่าแบบที่รูดซิปอะจะเห็นได้ว่ามันคิดได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายเนาะอืมแต่ถ้าเรามาดูกันในตรงคำตอบมันน่ะค่ะเราจะเห็นว่าคำตอบบางอันเนี่ยมันมีความเหมือนซ้ำๆกันแล้วก็น่าจะกรุ๊ปรวอ๋อมกันได้ครับหรือบางอย่างมันอาจจะยังใช้ไม่ได้ในบริบทจริงค่ะอืมที่เมื่อกี้ที่ผมฟังอยู่ตัวอย่างเนาะบางอย่างมันก็เอามาตั้งโทรศัพท์อาจจะล้มหรือว่าบางทีเอามารัดสายหูฟังกับรัดสายอะไรเงี้ยมันก็กุ๊บๆรวมกันได้อย่างงี้ใช่ใช่ไหมครับใช่ค่ะอืมซึ่งตรงเนี้ยกี้เลยมองว่ามันยังเป็นเหมือนข้อจำกัดของเอไอนิดหนึ่งที่มันอาจจะยังไม่ได้เข้าใจหรือรับรู้บริบทจริง อืสังมเกตได้ว่าเวลาที่เราพร้อมอะยิ่งเราพร้อมให้เอไอมากเท่าไรให้มันเข้าใจบริบทมากเท่าไรเออมันใช่ยิ่งช่วยเราวิเคราะห์ได้ดีขึ้นเท่านั้นๆอืมแต่ว่าคนเราเนี่ยเราสามารถที่จะรับรู้แล้วก็เข้าใจบริบทจริงได้เลยครับแล้วก็เลือกสิ่งที่เหมาะสมได้เพราะว่าเราอะมี multi sensory ที่สมบูรณ์แบบค่ะอ๋อคือมนุษย์เนี่ยมี sensory เยอะเนาะฟังเสียงหูอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมใช่แต่ถ้าเกิดเอไอเนี่ยมันรับบริบทได้จำกัดอย่างงี้ใช่ไหมใช่อ๋อแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเลยมองว่าคนอะควรมาทำงานร่วมกับเอไอใช่ไหมแล้วเป็กกี้มองว่าถ้าเกิดคนมาทำงานร่วมกับเอไอเนี่ยเรามีตัวอย่างในการทำงานจริงมาแชร์บ้างไหมครับจริงๆก็มีต้องบอกว่าของ Axon น่ะมีเอไอช่วยหลายตัวนะคะอย่างตัวที่ชอบตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของ UX Writing ก็ได้ค่ะ อาครับมันจะมีปกติเวลาที่เราดีไซน์ตัวพรอเจกต์เนาะเราก็จะต้องมีการคิดคำในเคสต่างๆอย่างเช่น case error case warning เคสแจ้งเตือนเนาะครับซึ่งปกติเราก็จะมีการปรึกษากับ UX Writer เนี่ยแหละว่าคำมันเหมาะสมกับแบรนด์ไหมหรือคำแบบไหนเหมาะกับยูสเซอร์ที่สุดซึ่งอืเวลามเราแบบอธิบายทำความเข้าใจพรอเจกต์กันเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยอาค่ะครับแต่พอมีเอไอแชตบอตชื่อว่าน้องเบาๆก็ง่ายเลยเราก็สามารถที่จะพร้อมให้มันเข้าใจบริบทแล้วมันก็สามารถที่จะบอกเราได้ว่าคำควรใช้แบบไหน แล้วก็แยกตามแต่ละ persona เลยด้วย อืมคือเคยลองเทสอะค่ะ มันช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ไวขึ้นถึง4เท่าเลยโอ้ค่ะ เยอะเหมือนกันนะ4เท่าใช่ ครับผมแต่มันก็จะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะพี่ตั้มเรื่องแบบศัพท์เฉพาะหรือว่าศัพท์เทคนิคอย่างอือฮึเช่นกี้ทำพวกพรอเจกต์แบบลงฟักไข่อย่างงี้เนาะก็จะมีคำว่าเซตไข่อย่างเงี้ย เก็บไก่โอเคซึ่งถ้าเราให้เอไอแปลมันก็อาจจะแปลว่าตั้งค่าไข่แต่ที่หน้างานเขาก็จะรู้กันว่าเซตไข่เนี่ยคือเอาไข่เข้าตู้เข้าระบบก่อนที่อืจะฟักเป็นมลูกไก่ตรงอาเนี้ยเราก็ต้องมาดูอีกทีว่าเราจะใช้คำจากเอไอหรือว่าเราต้องไปดูหน้างานด้วยว่าเขาอะชอบใช้คำหรือว่าเขามีความเข้าใจกับคำแบบไหนแล้วก็มาเลือกใช้ให้มันเหมาะสมที่สุดค่ะคือเหมือนกับเราให้เอไอช่วยคิดขึ้นมาก่อนหลายๆคำแล้วเราก็มา convergence เพื่อเลือกคำอีกทีหนึ่งเฮ้ยใช่ ดีๆนะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับเอไอมีสักตัวอย่างหนึ่งไหมครับที่เรามักจะใช้เป็นประจำกับเวลาทำงาน UX UI กับเอไอจครับผมริงๆตัวที่ชอบที่สุดเลยค่ะก็คือน้องดีอ๋อๆซึ่งพาร์ตเนี้ยเป็นพาร์ตที่ค่อนข้างสำคัญกับ UX UI ด้วยเนาะครับคือเป็นเรื่องของการติด Analytic Tagging เนี่ยแหละโอ้นี่ยากใช่ปกติเนาะเวลาที่เราทำพรอเจกต์มาเราก็ต้องวัดผลว่าสิ่งที่เราดีไซน์ทำไปเนี่ยมันตอบโจทย์กับยูสเซอร์มากน้อยแค่ไหนหรือว่าครับมีตรงไหนที่ควรที่จะ improve ไหมมันครับก็ดูได้จากการที่เราไปติด track เนี่ยแหละอาครับผมซึ่งอย่างพรอเจกต์ที่เพิ่งทำไปก็จะมีอย่างเอไอแชตบอตของแอป Powty Pro นะคะ อืมอย่างถ้าเราจะลองติดกันเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูว่าแต่ละหน้าเราจะติดอะไรบ้างอืสมมุติอย่างที่มลองนึกอะก็หน้าแชตเนาะมันก็จะมีการกดไลก์ติดพวกกดไลก์กด dislike ครับ usage การใช้หรือว่าพวกแบบข้อความเพื่อเอาไปพัฒนาตัวเอไอต่อซึ่งตรงเนี้ยปกติอะกี้คิดหน้าหนึ่งก็แบบปาไป10กว่านาทีแล้วค่ะ อืมแต่ว่าพอมีดีๆก็คือง่ายเลยแค่พร้อมมันก็สามารถที่จะบอกมาได้เป็นแบบ objective เยอะเลยอืซึ่งมทำให้เหลือระยะเวลาในการทำงานแค่แบบ3นาทีเองโอ้ลดไปเยอะเลยนะจาก10ใช่เหลือ3ครับผมใช่ค่ะก็เลยแบบทำให้แบบช่วยประหยัดเวลาได้มากขึ้นแล้วก็มันก็จะช่วยบอกตรง objective ได้ดีมากอืมแต่ว่าก็จะมีตรง parameter นิดหนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้เข้าใจบริบทว่าต้องติดตรงไหนเราอาจจะต้องอ๋อมีการมาครับผม ปรับคำอีกทีหนึ่งค่ะก็คือพ
พอเราทำงานร่วมกับ AI เนี่ย co-intelligence กันเนี่ยเมื่อกี้จากสถิติที่เป๊กกี้บอกไม่ว่าจะเป็นเบาๆดีๆเนี่ยเวลามันลดลงมาเยอะเลยนะแสดงว่าในอนาคตเนี่ยมันคือการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ AI เนาะ co-intelligence แล้วถ้าเกิดมันเป็นรูปแบบการทำงานแบบนี้แล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยคนเนี่ยต้องปรับตัวหรือว่าเพิ่มสกิลหรือว่าเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหมครับเพื่อที่จะเติบโตต่อไปได้จริงๆกี้มองว่าทุกวันเนี้ยเอไอเป็นผู้ช่วยที่ดีมากเนาะครับช่วยเราทำอะไรได้หลายอย่างช่วยวิเคราะห์ข้อมูลได้ดีขึ้นสรุปข้อมูลได้ดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็ต้องอย่าลืมเนาะว่าคนก็ยังต้อง validate จากสิ่งที่เอไอคิดวิเคราะห์เพื่อที่จะเลือกว่าโซลูชันอะไรที่มันตอบโจทย์ที่มันใช่ที่สุดซึ่งการจะเลือกโซลูชันที่ใช่จริงๆอะคิดว่ามันต้องใช้สกิลอะไรหลายๆอย่างอย่างกี้ทำพวกพรอเจกต์แบบระบบการจัดการฟาร์มอย่างงี้เนาะ ครับบางทีข้อมูลพวกเนี้ยมันไม่ได้หาได้จากอินเทอร์เน็ตใช่เราต้องแบบไปลงพื้นที่ไปคุยกับยูสเซอร์ทำความเข้าใจในกระบวนการบางทีงานเรามันก็เหมือนนักสืบอะพี่ตั้มที่แบบต้องไปเข้าใจว่าจริงๆแล้วเขามีปัญหาอะไรบ้างเพื่อที่เราอะจะเก็บข้อมูลตรงเนี้ยมาวิเคราะห์ต่อแล้วก็เอาให้เอไอช่วยวิเคราะห์ต่อได้คือมันไม่ใช่เหมือนกับแค่เราใช้ AI tool เป็นเนาะแต่เราต้องทำงานร่วมกับคนเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีสกิลด้านคนเข้าใจบริบทอะไรประมาณนี้ใช่ไหมใช่ซึ่งถ้ามองดูแล้วค่ะมันใช้อะไรหลายๆอย่างเลยทักษะที่สำคัญที่สุดเลยอะมันคือการปรับตัวเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ tool ใหม่ๆเสมอแล้วในขณะเดียวกันน่ะโลกการทำงานจริงๆอะมันไม่ได้จบลงแค่ในหน้าจอเราต้องพร้อมที่จะเข้าใจผู้อื่นด้วยมีสกิลการสื่อสารที่ดีทั้งในฝั่งของยูสเซอร์แล้วก็ในฝั่งของคนในทีมครับแล้วแบบเนี้ยค่ะคิดว่าคนถึงจะอยากทำงานกับเราอยากทำโปรเจกต์ออกมาให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะที่บอกว่าเอ้ยการทำงานในปัจจุบันมันไม่ใช่แค่ว่าเราใช้ AI เป็นเนาะเราต้องเข้าใจคนเข้าใจใช่ บริบทจริงเพื่อที่จะทำงานให้มันรุ่ล่วงออกมาได้เนาะใช่จครับผริงมๆยกตัวอย่างของ Sam Altman ก็ได้นะคะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาตกเป็นข่าวที่เขาตกจากการเป็นCEO เนาะของ เคยได้ยินครับผ OpenAI มอาซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่า OpenAI อะเป็นบริษัทที่สตรองมากๆเนาะน่าจะขับเคลื่อนด้วยเทคด้วยเอไอใช่แน่ๆแหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ Sam Altman ตกจากการเป็น CEO อะค่ะพนักงานแล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งแบบหลายร้อยคนเลยเลือกที่จะยื่นใบลาอโอ้อกถ้า Sam Altman ไม่กลับมา ครับตรงเนี้ยคิดว่ามันก็สะท้อนให้เห็นเนาะว่ามันไม่ใช่แค่เอไออย่างเดียว แต่มันยังต้องใช้คนที่เก่ง คนที่มี direction มีการตัดสินใจแบบที่คนเชื่อถืออะค่ะอืมมันถึงจะขับเคลื่อนองค์กร จริงมันถึงจะออก product ออกมาได้ดีขนาดนี้ คิดว่ามันไม่ได้ใช้แค่เอไออย่างเดียว แต่ว่ามันต้องร่วมมือกันค่ะ มันถึงจะเวิร์กจริงๆนี่ผมเห็นด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ทำเข้าใจแค่โลจิกเนาะมันโดยเฉพาะเรื่องการทำงาน UX UI เนี่ยมันต้องเข้าใจบริบทเข้าใจคนเป็นอย่างมากเลยแต่ในอนาคตยังไงก็ตามเนี่ยผมว่าถ้าเกิด AI มันพัฒนาศักยภาพไปมากขึ้นเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากขึ้นในอนาคตเนาะผมใช่ว่าค่ะนะครับก็วันนี้เป็นเรื่องราวที่เข้มข้นมากนะครับสนุกมากๆเลยนะครับขอบคุณเบกกี้มากๆนะครับผม ขอบคุณพี่ตั้มขอบคุเช่นกันค่ะณมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับมางาน Axon UX UI Day 2025นะครับผมที่ Two Reason Park นะครับในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับผมก็จะมีเรื่องราวเข้มข้นดีๆนะครับเกี่ยวกับอนาคตของ UX UI นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเราได้พาน้องทั้ง 4 ตัว AI tools ของ Axon นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องดีๆปังๆเบาๆแล้วก็โฟๆนะครับมาให้ลองเล่นกันจริงๆในงานด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามเราได้เตรียมลงทะเบียนได้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยว่าแต่เบกกี้ไปใช่ไหมครับงานนี้ก็ถ้าพี่ตั้มถามในรายการขนาดนี้ก็ไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าถามในรายการปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมล้อเล่นค่ะงานดีๆแบบนี้ก็มาเจอกันได้นะคะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับยังไงก็ถ้าชอบเรื่องราวดีๆในพอดแคสต์ของเราก็ฝากติดตามเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram IG แล้วก็ TikTok สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบขอบคุณคคุณรับค่ะบ๊ายบาย